ฟันว่าโดนหมาป่ากัดช่วงนี้ต้องระวังทรัพย์สินเสียหายระวังความเครียดจะส่งผลต่อสุขภาพด้านความรักคนโสดช่วงนี้ยังต้องรอไปก่อนยังไม่เจอคนที่ถูกใจส่วนคนมีคู่ความรักของคุณยังเป็นไปอย่างเรื่อยๆไม่ค่อยมีอะไรให้หนักใจด้านการงานและการเงินช่วงนี้อย่าเพิ่งนำเงินไปลงทุนผลที่ได้อาจไม่ดีนักคุณมีเกณฑ์จะต้องตัดสินใจบางอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินระวังอย่าเพิ่งลงทุนร่วมหุ้นกับใครหากยังไม่รู้ใจกันดีพอดู